สวัสดีครับหลายคนนะครับคงจะเคยมีประสบการณ์หรือเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวข้องกับโรคเส้นเลือดสมองตีบ ischemic stroke เส้นเลือดสมองแตก hemorrhagic stroke นะครับที่ปวดหัวแล้วก็อาจจะเสียชีวิตทันทีเลยก็ได้โรคการบาดเจ็บทางสมองจากอุบัติเหตุต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถชนโดนต่อยที่หัวโดนตีที่หัวเป็นต้นนะครับหรือโรคอัลไซเมอร์โรคความจำเสื่อมอื่นๆซึ่งโรคเหล่านี้นั้นถ้าใครเป็นขึ้นมาหรือใครรู้จักคนที่เป็นเนี่ยก็จะทราบดีนะครับว่าอาการของโรคมันจะแย่ลงเรื่อยๆหลายคนเนี่ยไม่กลับมาเป็นปกติอีกเลยหลายคนเป็นผู้ป่วยติดเตียงหลังจากนั้นนะครับหลายคนเนี่ยพยายามที่จะหาหนทางทุกวิถีทางมารักษาคนไข้นะครับไม่ว่าจะเป็นการฝังเข็มการใช้สมุนไพรการใช้วิตามินต่างๆการใช้อาหารเสริมต่างๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้ผลหรือต่อให้เป็นอัลไซเมอร์ซึ่งปัจจุบันเรามียาอยู่หลายตัวยาเหล่านั้นก็ทำได้เพียงแค่ชะลอการเสื่อมของสมองเท่านั้นแต่มันไม่สามารถที่จะรักษาให้หายได้นะครับทางมนุษย์เนี่ยก็เลยมีความพยายามที่จะสร้างยาขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไขภาวะนี้นะครับโดยความคิดอันหนึ่งซึ่งผมเห็นว่ามันน่าสนใจก็คือถ้าเราสามารถเรียนแบบสารบางอย่างที่อยู่ในสมองของเรานะครับแล้วสารตัวนั้นเนี่ยสามารถทำให้สมองของเรามีการเพิ่มจำนวนเซลล์ประสาทมีการซ่อมแซมเซลล์ประสาทแล้วมีการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ประสาทที่ดีเพื่อที่จะทำให้เกิดวงจรทางสมองที่แข็งแรงเนี่ยมันน่าที่จะซ่อมแซมสมองที่เสียหายไปของคนเหล่านี้ได้นะสินะครับแล้วมันก็มียาตัวนั้นจริงๆแล้วครับในตอนนี้ยาที่ว่ามันชื่อว่า cerebrolysin cerebrolysin นะครับมีออกมาใช้แล้วนะครับแต่ปัญหาคือทำไมเราถึงไม่ค่อยได้ยินยาตัวนี้ล่ะแล้วทำไมเวลาที่เราไปหาหมอหลายครั้งทำไมเราไม่เห็นมีหมอคนไหนพูดถึงยาตัวนี้แต่ผมเอายาตัวนี้เนี่ยมาพูดให้เราฟังเพราะว่ามันมีคนหนึ่งใน YouTube เนี่ยมาสอบถามผมก็เลยอยากจะเอามาอธิบายเรื่องนี้ลงลึกให้ทุกคนฟังกันเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ Cerebrolysin คืออะไร Cerebrolysin เนี่ยมันเป็นการเอาสมองของหมูมานะครับแล้วก็ผ่านขั้นตอนต่างๆนะครับเพื่อที่จะสกัดเอาสารที่เป็นเพปไทด์ออกมาทั้งหมด3ตัวด้วยกัน3ตัวที่ว่าตัวแรกชื่อว่า BDNF นะครับ Brain Derived Neurotrophic Factor ตัวที่2คือ Nerve Growth Factor และตัวที่3คือ Glial Derived Neurotrophic Factor หรือ GDNF นะครับ3ตัวนี้เนี่ยเป็นสารหลักในสมองที่มันทำให้เซลล์ประสาทในสมองของเราเนี่ยมีการเจริญเติบโตพัฒนาซ่อมแซมตัวเองเสริมสร้างโครงข่ายเส้นประสาทในสมองดังนั้นแล้วเนี่ยโดยทั่วไปถ้าเรามีสารพวกนี้เยอะๆนะครับมันน่าที่จะลดอาการปัญหาทางสมองของเราได้แล้วจริงๆในทางการแพทย์เนี่ยเราก็มีวิจัยไอสาร3ตัวนี้มานานมากแล้วเรารู้ว่าสารพวกนี้มันจะสามารถที่จะช่วยทำให้เราไม่เป็นอัลไซเมอร์ไม่มีปัญหาเรื่องของความจำเสื่อมแล้วถ้าเกิดว่าเราเกิดการบาดเจ็บทางสมองบางอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะซ่อมแซมเซลล์เหล่านั้นได้ดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นที่มาของการที่จะเอาสาร3ตัวนี้มาใช้แล้วสาร3ตัวนี้มันก็อยู่ใน Cerebrolysin นะครับทำไมมันถึงชื่อ Cerebrolysin Cerebro เนี่ยแปลว่าสมองมาจากคำว่า cerebrum นะครับคือสมองใหญ่ของเรา Lysin คือการย่อย Cerebrolysin ใช่ครับมันคือซุปสมองย่อยสมองของหมูออกมาสกัดเป็นไอสาร3ตัวนั้นแล้วเอามาฉีดให้คนครับคำถามต่อมาก็คือทำไมต้องเป็นสมองหมูแล้วไม่เอาสมองคนสารมันจะเหมือนกันเหรอต้องบอกอย่างนี้ครับเราไปเอาสารสกัดจากสมองคนมาไม่ได้หรอกครับนะไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะเกิดปัญหาทางด้านของแบบเราฆ่าคนเพื่อที่จะเอาสมองมาใช้อะไรเงี้ยนะฮะนั้นก็เป็นการผิดจริยธรรมต่างๆนานาตามมาได้แต่เหตุผลที่เอาสมองหมูมาใช้เนี่ยเพราะว่าหมูเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกับคนแล้วสารพวกนี้ในสมองหมูมันก็ใกล้เคียงกับสมองของคนเช่นกันนะครับหมูเราสามารถที่จะเลี้ยงฟาร์มมันได้แล้วก็สามารถกำหนดควบคุมคุณภาพต่างๆได้นะครับเพื่อให้มันไม่มีปัญหาแล้วหมูก็เป็นสัตว์ที่เราใช้กันเป็นประจำนะครับมีการทำฟาร์มอยู่เรื่อยๆดังนั้นเนี่ยหลายๆคนก็จะคงจะคุ้นเคยปัญหาเรื่องของจริยธรรมก็จะน้อยกว่าสัตว์ชนิดอื่นรวมทั้งมันมีความคล้ายคลึงกับมนุษย์มากก็เลยมีคนเอาตรงนี้มาใช้นะครับ
หลายคนก็อาจจะมีความกังวลถ้าคนที่รู้มากหน่อยก็บอกว่าเฮ้ยเราเอาโปรตีนของสมองมาใช้เนี่ยเราไม่กลัวโรค prion disease เหรอน่าคิดนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักว่า prion disease คืออะไรนะครับ prion เนี่ยคือโปรตีนที่มันผิดปกตินะครับแล้วมันสามารถเพิ่มจำนวนได้แล้วมันก็เกิดการติดเชื้อในระบบประสาททำให้เราถึงแก่ความตายในที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยมันเคยมีโรคระบาดเช่นโรควัวบ้านะครับโรคเนี้ยมันก็เกิดในวัวบ้าถ้าเราไปกินวัวพวกนี้เราก็จะได้โปรตีนผิดปกติซึ่งจะเพิ่มจำนวนในร่างกายแล้วมันไม่มียารักษาครับไม่มียาตัวไหนฆ่าไพรออนได้ทำให้มันสุกมันก็ยังไม่ตายเลยครับนะมันก็ยังไม่ตายก็เลยเป็นที่น่ากังวลมากโดยเฉพาะเรารู้นะครับว่า prion disease เนี่ยมันอยู่ในสมองก็เลยมีคนกังวลแน่นอนว่าเฮ้ยถ้าเป็นจากสมองแล้วเนี่ยเราเอามันมากินแล้วเราไม่แย่หรอก็อย่างนี้ครับคือหมูที่เขาเอามาทำเซโบไลซินเนี่ยจะต้องเป็นหมูที่มีการควบคุมอยู่ในฟาร์มนั้นจะต้องไม่มีประวัติ prion disease ในหมูเลยสักเคสเดียวมีการตรวจเข้มตรวจทุกอย่างคุมเข้มนะครับดังนั้นโอกาสที่หมูพวกนี้จะได้ prion disease เข้าไปจากที่อื่นเนี่ยจะแทบเป็นไปไม่ได้ดังนั้นเรื่องของ prion disease จึงแทบจะเป็นไปไม่ได้จากยาเซโรโบไลซินนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งผมอยากจะเคลียร์ให้เข้าใจไปก่อนเลยนะครับเรื่องของเซโรโบไลซินต่อมายาเหล่านี้เนี่ยมันให้ยังไงนะครับมันจะเป็นยาที่เราฉีดเข้าเส้นเลือดนะครับโดยขนาดที่ฉีดเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปเราจะใช้ขนาดเป็น cc นะครับในแต่ละโรคก็จะใช้ไม่เท่ากันนะครับเช่นถ้าความจำเสื่อมระยะต้นๆก็อาจจะใช้ 5-10 cc เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีอัลไซเมอร์ก็อาจจะถึงขั้น20 cc ต่อวันนะครับถ้าเป็นเส้นเลือดแตกในสมองหรือเป็นกรณีที่มีโรคสโตรกนะครับที่มันใหญ่ๆจนกระทั่งสมองเสียไปเยอะเนี่ยอาจจะต้องถึงขั้น 30-50 cc ต่อวันนะฮะฉีดไปนานเท่าไหร่ก็จะฉีดไปมีตั้งแต่10 วันถึง30 วันแล้วก็อาจจะมีการฉีดซ้ำหลังจากที่เราประเมินดูว่าคนนั้นได้ผลหรือไม่ได้ผลจากยาตัวนี้นะครับนี่คือวิธีในการทำนะแล้วที่สำคัญคือราคามันค่อนข้างที่จะสูงนะครับราคาค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้เนี่ยมีใช้ในหลากหลายประเทศนะฮะเช่นรัสเซียจีนยุโรปบางประเทศไทยนี่ผมไม่แน่ใจแต่เห็นมีคนไทยมาถามก็อาจจะแปลว่าเฮ้ยมันอาจจะมีเซโรโบไลซินอยู่ประเทศไทยก็ได้นะครับแล้วมันไม่ได้เพิ่งมีนะครับมันมีมาเป็น10 ปีแล้วครับค่อนข้างที่จะนานแต่คนคงจะสังเกตว่าเอ้ยแล้วทำไมผมไม่พูดถึงประเทศอเมริกาเลยเหตุผลก็เพราะว่า FDA ของประเทศอเมริกานั้นยังไม่ยอมรับเซโรโบไลซินคำถามคือทำไมยาดีขนาดนี้อเมริกาถึงไม่ยอมรับต้องบอกอย่างนี้ครับที่อเมริกาเนี่ยทางหน่วยงานอยหรือ FDA ของอเมริกามีความเข้มงวดมากๆในการที่จะยอมรับยาตัวใหม่เข้ามาใช้ซึ่งความเข้มงวดเนี่ยมันหมายความว่าเราจะต้องมีงานวิจัยที่ใหญ่พอแล้วชัดเจนนะครับจากงานวิจัยเรื่องของเซโรโบไลซินที่ผมไปเปิดมาทั้งหมดที่หาเจอเนี่ยนะครับผลการรักษามันไม่ค่อยชัดเจนบางอันก็บอกว่ามันได้ผลบางอันก็บอกว่ามันไม่ได้ผลแล้วก็หลายๆครั้งที่มันเป็นงานที่ได้ผลนี้มักจะเป็นงานที่มีจำนวนตัวอย่างคนไข้ที่ทดลองเนี่ยน้อยนะครับต่อมาก็คืออ้าวแล้วทำไมประเทศพวกนั้นรัสเซียจีนหรือยุโรปบางประเทศเขาถึงใช้กันล่ะทำไมล่ะต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในขั้นตอนที่เรามีการตรวจสอบบางประเทศเนี่ยถ้าประเทศที่มีทรัพยากรไม่เพียงพอนะครับทรัพยากรไม่เพียงพอการที่คุณจะไปตรวจสอบการที่คุณจะทำงานวิจัยที่มันใหญ่มากขนาดนั้นเนี่ยมันใช้เงินทุนเยอะมากกว่าดังนั้นวิธีในการพิจารณาของคนเหล่านี้เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปกับอเมริกาคือเขาจะดูว่ายาตัวนี้ถ้าโดยทฤษฎีแล้วมันน่าจะได้ผลหรือมันมีโอกาสที่จะได้ผลสิ่งต่อมาก็คือเขาจะไม่สนใจหรอกครับว่าได้ผลไม่ได้ผลเขาขอแค่มีงานวิจัยนิดๆหน่อยๆเขาโอเคแล้วแต่สิ่งที่เขาดูก็คือผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นมันรับได้หรือเปล่าถ้าผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นมันไม่ค่อยมีอะไรก็แปลว่าเฮ้ยน่าจะเอามาใช้ละโดยเฉพาะในโรคที่มันไม่มีทางรักษานะครับอย่างทุกคนคงรู้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดสมองตีบเส้นเลือดสมองแตกเป็นอัลไซเมอร์เป็นความจำเสื่อมพวกนี้มันรักษาให้กลับมาดังเดิมไม่ได้หรือโดนตีหัวเนี่ยบางคนก็ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกเลยดังนั้นเนื่องจากมันไม่มียาอะไรในการรักษามียาตัวนี้ที่โผล่ขึ้นมาเซโรโบไลซินตัวนี้เนี่ย
มันมีโอกาสที่จะรักษาได้ผลข้างเคียงมันก็ยอมรับได้นะเพียงแต่เราไม่มีข้อมูลเท่านั้นเองแต่การจะรอให้มีข้อมูลเนี่ยก็อาจจะไม่รู้เมื่อไหร่จะมีนะครับที่สำคัญคือมันแพงมากในการที่จะทำงานวิจัยเหล่านั้นดังนั้นประเทศแบบนี้เนี่ยก็จึงมีกระบวนการยอมรับการใช้ยามาอีกอย่างหนึ่งแล้วบางครั้งมีการทดลองหมอที่เขาใช้เขาจากประสบการณ์ส่วนตัวเขาบอกใช้มามันดีแฮะนะครับเขาก็เลยอนุญาตให้ใช้แต่ทางอเมริกาเนี่ยจะไม่สามารถใช้เหตุผลเหล่านี้มาเพื่ออนุมัติยาตัวใดตัวหนึ่งได้นะครับอเมริกาเนี่ยต้องบอกเลยยาตัวไหนที่มันออกมาได้เนี่ยก็แปลว่ามันต้องสุดยอดมากๆนะครับอย่างน้อยในขณะที่เขามีการอนุมัติให้ใช้ยาเนี่ยต้องมีการตรวจสอบทุกอย่างอย่างเคร่งครัดเลยทีเดียวนะครับทีนี้สมมติว่าแล้วเราไม่สนใจอเมริกาในเมื่อจีนมีรัสเซียมีนะครับหรือประเทศในยุโรปบางประเทศมีแล้วถ้ามันอาจจะมาจากประเทศไทยเราจะซื้อหมอบอกว่าอาจจะมีความหวังนะคุณเอามาลองใช้คุณต้องระวังอะไรบ้างต้องเข้าใจก่อนนะครับยาพวกนี้เวลาคุณฉีดเข้าไปในร่างกายเนี่ยผลที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะข้อแรกคือแพ้อันนี้ไม่มีใครบอกได้นะว่าจะแพ้หรือมีโอกาสจะแพ้เท่าไหร่บอกไม่ได้จนกว่าจะไปทดลองมันถึงจะรู้ว่าแพ้หรือไม่แพ้นะครับแพ้ก็มีตั้งแต่อาการน้อยไปจนถึงขั้นอาการรุนแรงนะครับอาการน้อยอาจจะมีแค่ผื่นคันธรรมดานะฮะอาการรุนแรงอาจจะหายใจไม่ออกความดันตกเสียชีวิตเลยก็ได้นะครับแต่โอกาสเท่าไหร่บอกไม่ได้ครับเราไม่รู้นะอันนี้หนึ่งนะแล้วไอ้พวกนี้เซโรไลซินถ้าถามผมนะผมว่าโอกาสแพ้เนี่ยมันจะสูงกว่ายาตัวอื่นเหตุผลเพราะว่ามันเป็นการแยกย่อยสมองออกมาเป็นโปรตีนเปปไทด์อะมิโนแอซิดนะครับคนเราเนี่ยสิ่งที่ทำให้เราแพ้เนี่ยมักจะเป็นพวกโปรตีนกับเปปไทด์นี่แหละนะฮะโปรตีนกับเปปไทด์ต่างๆเนี่ยที่จะทำให้เราแพ้ได้นะครับนั้นถ้าถามผมเนี่ยผมคิดว่าเซโรไลซินมีโอกาสแพ้มากกว่ายาชนิดอื่นๆที่มันไม่ใช่เปปไทด์เยอะแยะไปหมดนะครับต่อมาสิ่งที่เกิดขึ้นได้คืออาการคล้ายไข้หวัดใหญ่หรือที่เราเรียกว่า flu-like illness เช่นมีไข้หนาวสั่นนะครับปวดบริเวณที่เดินยาเข้าไปอย่างเงี้ยพวกนี้เจอได้ปวดกล้ามเนื้อปวดหัวเจอได้นะครับคลื่นไส้อาเจียนอันนี้เจอได้เหมือนกันนะครับพวกนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราเจอกันได้นะแต่ว่าเท่าที่ผมไปตามดูมาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเจอไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยหรือผลข้างเคียงของเซโรไลซินเนี่ยเราพบว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ดังนั้นจึงเป็นที่มาของการที่ประเทศเหล่านั้นมีใช้ไว้นานนะครับคำถามถัดมาแล้วถ้าเกิดว่าเราไปเอาสมองหมูมาใช้เนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่ามันไม่มีสารตัวอื่นเจือปนเขาก็พยายามมีขั้นตอนหลายขั้นตอนเพื่อที่จะแน่ใจว่าไม่มีสารตั้งแต่ขั้นตอนคัดหมูแล้วต้องไม่มีไพรออนต้องไม่มีการติดเชื้ออะไรอยู่ในฟาร์มถ้ามีฟาร์มติดเชื้อก็ต้องโยนหมูทิ้งไปให้หมดเลยใช้ไม่ได้เลยนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นพอทำออกมาแล้วเนี่ยจะต้องมาตรวจดูซิว่ามีเชื้อโรคมีอะไรเจือปนแค่ไหนมีโปรตีนอะไรผิดปกติในนั้นหรือเปล่าแต่ก็ทำได้แค่นั้นมันไม่ 100% ครับก็มีโอกาสที่จะมีตัวอื่นเจือปนทีนี้มันมีวิธีอะไรไหมล่ะที่จะให้มันมีปัญหาพวกนี้เหมือนเวลาเราผลิตยาตัวอื่นเรายังไม่เอาสมองมาละลายเอาไทรอยด์มาทำให้มันกลายไปเป็นตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆยาไทรอยด์มันมีตัวหนึ่งที่เราเอาไทรอยด์มาบดแล้วเอามาใช้นะมีนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใช้ตัวนี้ละอย่างไรก็ตามก็ยังมีใช้อยู่นั่นแหละนะครับก็มีวิธีครับคือการที่เราใช้แบคทีเรียในการตัดต่อพันธุกรรมและให้มันสร้างสารพวกนี้มาตรงๆเลย BDNF นะครับGDNF หรือ NGF พวกนี้ที่ผมพูดไป3ตัวเนี่ยคือมันสามารถที่จะใช้แบคทีเรียในการสร้างได้นะครับสร้างได้เยอะกว่าการที่ไปสลายสมองหมูมาซึ่งตรงนี้ผมมองว่าคงต้องรอดูซิว่ามันมีบริษัทไหนเขาจะกล้าทำอันนี้หรือเปล่านะฮะแล้วถ้าทำออกมาเนี่ยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงสารพวกนี้เยอะหน่อยเพราะว่า BDNF เนี่ยยกตัวอย่างนะครับมันอยู่ในเลือดเราได้10นาทีเท่านั้นเองนะครับ10นาทีแล้วมันก็โดนขับออกไปหมดแล้วนะครับ10นาทีมันจะมีส่วนหนึ่งพิ้งไปที่สมองแล้วก็ออกค่อยเดินเลือดกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ปัสสาวะทิ้งไปมันต้องมีวิธียังไงก็แล้วแต่ที่ทำให้มันอยู่ในร่างกายเราได้นานมันจะได้ออกฤทธิ์นานๆตัวนี้อาจจะมีผลทำให้มันใช้รักษาในโรคนี้ได้ดีขึ้นก็ได้นะครับแล้วที่สำคัญคือเรายังไม่รู้ว่าไอ้3สารตัวนี้กลไกการทำงานของมันคืออะไรกันแน่เพราะถ้าเรารู้ชัดเจนเนี่ยมันก็แปลว่าทุกคนที่เราใช้เซโรโบไลซินอย่างเหมาะสมมันควรต้องดีขึ้นทำไมบางคนถึงไม่ดีขึ้นตรงนี้เราตอบไม่ได้นะครับตรงนี้เราตอบไม่ได้ดังนั้นในปัจจุบันเนี่ยถ้าถามผมส่วนตัวนะครับผมบอกว่าเซโรโบไลซินเนี่ยมันจะเป็นยาที่มีความคิดดีมากในแง่ของการเอาส่วนสารเคมีต่างๆ
เอามาใช้เพื่อกระตุ้นทำให้สมองของเราทำงานได้ตามปกติอย่างไรก็ตามเราไม่แน่ว่ามันจะได้ผลนะครับเราไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าถ้าท่านอยากจะใช้ท่านก็ต้องทราบตรงนี้ไว้ก่อนนะครับโอเคถ้าสมมุติจะใช้คือต้องมีอะไรบ้างข้อแรกต้องมีโรงพยาบาลที่เขาสามารถสั่งจ่ายยาตัวนี้ได้เพราะมันไม่สามารถหาซื้อได้ข้อที่2คุณต้องเข้าใจว่าผลการรักษามันอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คุณว่าข้อที่3คุณน่าจะต้องมีเงินเพราะอันนี้มันแพงเหมือนกันนะครับข้อที่4มันมีโอกาสแพ้ได้หรือมีโอกาสเจือปนจากอย่างอื่นในสมองหมูเข้ามาที่นี้ได้ถึงแม้ว่ามันจะน้อยแต่มันก็มีนะครับดังนั้นถ้าใครจะใช้ก็ต้องทราบข้อนี้ก่อนนะครับส่วนใหญ่เขาจะพยายามรีบให้ตั้งแต่แรกมันไม่มีการกำหนดว่ายาตัวนี้จะต้องให้เมื่อไหร่นะครับเส้นเลือดสมองแตกวันนี้ก็ต้องให้วันนี้เลยหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่มันจะต้องรีบให้เร็วยิ่งเราให้ช้าเนี่ยมันก็ออกฤทธิ์ช้ามันก็จะมีผลเสียต่างๆตามมาได้นะฮะถ้าจะให้ก็ให้ภายในประมาณ24ถึง72ชั่วโมงแรกหลังจากที่เกิดอาการถ้าเป็นอัลไซเมอร์อันนี้ก็จะเริ่มตอนไหนก็ได้ที่เริ่มมีความจำที่เสียไปนะครับอันนี้คือวิธีในการให้ก็ยังบันที่บอกมีตั้งแต่10ถึง30วันนะครับตั้งแต่5 cc จนถึง50 cc เลยแล้วแต่ความรุนแรงของโรคแล้วมันก็ไม่มีใครบอกได้ชัดเจนว่าแต่ละโรคต้องให้เท่าไหร่กันแน่นะครับนี่มีแต่คนแบบทดลองหลายๆอย่างซึ่งการทดลองแน่นอนเนื่องจากมันไม่มีการทดลองที่ใหญ่เพียงพอดังนั้นเราไม่สามารถบอกได้ชัดเจนว่าอัลไซเมอร์คุณต้องใช้เท่านี้ถึงจะได้ผลนะส่วนโรคนี้คุณใช้เท่านี้ถึงได้ผลแต่มันเป็นการทดลองจากประสบการณ์หลายๆคนที่เขาไปลองใช้มาก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับโอเควันนี้ผมก็หวังว่าเรื่องของเซโรโบไลซินจะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจอะไรมากขึ้นนะครับถ้าท่านจะใช้หรือมีหมอแนะนำให้ใช้ก็พิจารณาอย่างที่ผมบอกไปนะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ